สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนต่างๆในการพาผู้ที่อาจจะกำลังมีปัญหาเรื่องการใช้ยาเสพติดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาในบ้านเราคือเรามีข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เป็นข้อมูลทางการเลยที่บอกว่าต้องทำยังไงต้องเตรียมอะไรบ้างเป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เราเข้าใจภาพรวมขั้นตอนทั้งหมดให้ชัดเจนนะคะเผื่อว่าใครที่กำลังมองหาแนวทางอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ที่ต้องการบำบัดเองหรือว่าเป็นทางครอบครัวหรือคนดูแลจะได้รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหนไปต่อยังไงให้มันราบรื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะครับคือการรู้ขั้นตอนที่ถูกต้องนี่สำคัญมากจริงๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มันก็มีความละเอียดอ่อนอยู่แล้วการที่เราพอจะรู้ว่าต้องทำอะไร1 2 3 4เนี่ยมันช่วยลดความสับสนลดความกังวลไปได้เยอะเลยแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้ทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ทางครอบครัวด้วยครับทั้งเรื่องข้อมูลแล้วก็เรื่องสภาพจิตใจ เอาละค่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะจุดแรกที่ข้อมูลเน้นมากๆเลยคือเรื่องของการเตรียมความพร้อมซึ่งไม่ใช่แค่ผู้ป่วยนะแต่รวมถึงญาติหรือว่าผู้ดูแลด้วยอันนี้เป็นเรื่องของใจแต่สำคัญมากใช่ไหมคะใช่เลยครับสำคัญมากเพราะว่าการบำบัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่พาไปส่งโรงพยาบาลหรือสถานบำบัดแล้วก็จบแค่นั้นแต่มันเป็นกระบวนการที่แบบว่าต้องอาศัยความเข้าใจความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายเลยทั้งคนที่จะเข้ารับการบำบัดเองแล้วก็ครอบครัวต้องเห็นภาพตรงกันก่อนว่าเรากำลังจะเดินไปทางไหนกำลังจะเจอกับอะไร ต้องยอมรับว่ามันเป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ความอดทนพอสมควรเลยครับ แล้วประเด็นเรื่องเวลานี่ละค่ะที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์สำคัญเลยที่ข้อมูลย้ำมากคือระยะเวลาที่ใช้ในการบำบัดเนี่ยเขาบอกว่ามันค่อนข้างกว้างนะคะตั้งแต่4เดือนไปจนถึงอาจจะ1ปีเต็มๆเลยการที่มันใช้เวลานานขนาดนี้มันมีความหมายอะไรพิเศษไหมคะหรือทำไมถึงต้องนานขนาดนั้นอืเป็นคำถามที่ดีครับ คือระยะเวลาที่ดูเหมือนนานเนี่ยมันสะท้อนธรรมชาติของการฟื้นตัวจากภาวะเสพติดครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการล้างพิษถอนพิษยาออกจากร่างกายเฉยๆนะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมความคิดและก็วิถีชีวิตเดิมๆที่อาจจะเกี่ยวพันกับการใช้ยา ซึ่งมันอย่างรากลึกพอสมควร การจะปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ มันก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ฝึกฝน แล้วก็สร้างความเข้มแข็งทางจิตใจขึ้นมาใหม่ เพื่อป้องกันไม่ให้กลับไปใช้ซ้ำอีก แล้วก็จากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับมันมีแนวโน้มที่ชี้ว่าโปรแกรมบำบัดที่ใช้เวลานานขึ้น โดยเฉพาะที่ใกล้ๆ1 ปีหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับอัตราการกลับไปเสพซ้ำที่แบบว่าต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย อันนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆที่ครอบครัวควรจะรับทราบไว้ จะได้จัดการความคาดหวังได้ถูก แล้วก็วางแผนเรื่องการสนับสนุนในระยะยาวได้ ไม่ใช่แค่ช่วงแรกๆที่เข้าไปบำบัดเท่านั้นครับ อ๋อเข้าใจเลยค่ะแสดงว่าการคุยกันเรื่องกรอบเวลาเรื่องความคาดหวังให้เคลียร์ตั้งแต่แรกนี่สำคัญมากจริงๆเพื่อให้ทุกคนในครอบครัวรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันไปตลอดทางทีนี้พอเตรียมใจเรื่องเวลาแล้วด่านต่อไปก็คือเรื่องเอกสารใช่ไหมคะการเตรียมเอกสารแสดงตัวตนอันนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานนะคะแต่ว่ามีอะไรที่ต้องเน้นเป็นพิเศษไหมคะสำหรับขั้นตอนนี้หลักๆเลยก็คือเอกสารที่ใช้ยืนยันตัวตนนะครับที่ออกโดยทางราชการก็เช่นบัตรประจำตัวประชาชนอันนี้แน่นอนอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านก็ได้สิ่งสำคัญที่เน้นย้ำคือต้องมีรูปถ่ายของผู้ป่วยที่ชัดเจนบนเอกสารนั้นๆอาจจะเป็นบัตรอื่นๆก็ได้นะครับถ้าทางราชการออกให้แล้วก็มีรูปถ่ายชัดเจนก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วทำไมขั้นตอนนี้ถึงสำคัญล่ะคะ นอกจากเรื่องระเบียบทั่วไปในการติดต่อราชการหรือโรงพยาบาลครับนอกจากเรื่องการยืนยันตัวตนเพื่อลงทะเบียนเพื่อบันทึกข้อมูลการรักษาให้ถูกต้องแล้วเนี่ยเอกสารพวกนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับเรื่องที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปด้วยครับคือเรื่องสิทธิในรักษาพยาบาลการที่เรามีเอกสารครบถ้วนพร้อมตั้งแต่แรกเลยเนี่ยมันจะช่วยให้กระบวนการต่างๆมันเร็วขึ้นตั้งแต่การลงทะเบียนไปจนถึงการตรวจสอบสิทธิ์การใช้สิทธิ์มันจะได้ไม่สะดุดไม่ติดขัด ซึ่งในช่วงเวลาที่ผู้ป่วยหรือครอบครัวอาจจะกำลังรู้สึกเปราะบางหรือต้องการความช่วยเหลือด่วนๆเนี่ยความรวดเร็วตรงนี้สำคัญมากครับ
อ๋อค่ะการเตรียมเอกสารให้พร้อมก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องทำตามระเบียบแต่เหมือนเป็นการช่วยให้เข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้นด้วยเข้าใจแล้วค่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนที่3ที่ข้อมูลแนะนำไว้นี่ก็น่าสนใจค่ะคือการติดต่อสถานบำบัดรักษาที่อยู่ใกล้บ้านทำไมถึงต้องเน้นว่าควรเป็นที่ที่อยู่ใกล้บ้านล่ะคะครับประเด็นเรื่องความใกล้บ้านเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องความสะดวกในการเดินทางนะครับคือแน่นอนแหละไปมาสะดวกขึ้นเยี่ยมง่ายรับส่งง่ายอันนั้นส่วนหนึ่งแต่หัวใจสำคัญจริงๆมันอยู่ตรงที่ว่าความใกล้เนี่ยมันเอื้อต่อการสนับสนุนทางสังคมและจิตใจให้กับผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่องครับ ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่ามันเอื้อยังไงบ้างไปให้กำลังใจหรือว่าไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางสถานบำบัดอาจจะจัดขึ้นอย่างสม่ำเสมอไม่ลำบากเกินไปเนี่ยมันมีผลต่อกำลังใจแล้วก็แรงจูงใจของผู้ป่วยมากๆเลยนะครับการฟื้นตัวจากยาเสพติดนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยการที่ได้เห็นหน้าคนที่รักได้รับรู้ว่าเขายังอยู่ข้างๆคอยสนับสนุนเนี่ยมันเป็นพลังบวกที่สำคัญมากจริงๆแล้วก็นอกจากนั้นนะครับหลายๆโปรแกรมบำบัดในปัจจุบันเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการบำบัดครอบครัวหรือ Family Therapyคือให้ครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนการรักษาหรือการดูแลต่อเนื่องหลังจากที่ออกจากสถานบำบัดไปแล้วการที่สถานบำบัดอยู่ใกล้บ้านก็ทำให้ครอบครัวสามารถเข้ามาร่วมตรงนี้ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นซึ่งข้อมูลก็บอกชัดเจนครับว่าการมีส่วนร่วมของครอบครัวเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะที่ช่วยเพิ่มโอกาสให้การบำบัดประสบความสำเร็จในระยะยาวแล้วก็ลดโอกาสการกลับไปเสพซ้ำได้ด้วยโอ้ประเด็นเรื่องใกล้บ้านนี่น่าสนใจกว่าที่คิดนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องเดินทางสะดวกแต่มันเชื่อมโยงกับเรื่องการสนับสนุนจากครอบครัวโดยตรงเลยซึ่งส่งผลต่อคุณภาพการฟื้นฟูของผู้ป่วยด้วยอืมแต่ก็มีคำถามต่อนะคะว่าแล้วถ้าสมมติว่าสถานบำบัดที่อยู่ใกล้บ้านที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่สุดหรืออาจจะไม่มีโปรแกรมที่ดูแล้วเหมาะกับอาการของผู้ป่วยรายนั้นๆล่ะคะควรจะทำไงดีนั่นเป็นคำถามที่ดีมากครับแล้วก็นำเราไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายพอดีเลยคือเรื่องของการใช้สิทธิการรักษาพยาบาลแล้วก็ระบบการส่งต่อครับอ๋อค่ะในข้อมูลบอกว่าผู้ป่วยสามารถใช้สิทธิการรักษาพยาบาลที่ตัวเองมีอยู่ได้ใช่ไหมคะเช่นบัตรทองหรือสิทธิประกันสังคมถูกต้องครับสามารถใช้สิทธิ์เหล่านั้นในการเข้ารับการบำบัดได้เลยณสถานพยาบาลตามสิทธิ์ที่ระบุไว้ในบัตรแต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นที่เชื่อมโยงกับคำถามเมื่อสักครู่นี้แหละครับว่าแล้วถ้าเกิดสถานพยาบาลตามสิทธิ์นั้นๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านการบำบัดยาเสพติดโดยตรง หรืออาจจะมีทรัพยากรจำกัดในการดูแลผู้ป่วยยาเสพติดที่อาจจะมีอาการซับซ้อนหรือต้องการการดูแลเป็นพิเศษล่ะจะทำยังไงนั่นสิคะจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แหละครับคือจุดที่ระบบการส่งต่อหรือ referral system จะเข้ามามีบทบาทสำคัญตามข้อมูลที่ระบุไว้นะครับคือถ้าสถานพยาบาลตามสิทธิ์ประเมินแล้วว่าศักยภาพอาจจะไม่เพียงพอที่จะให้การบำบัดที่เหมาะสมที่สุดได้หรือว่าผู้ป่วยรายนี้ต้องการการดูแลที่เข้มข้นกว่าหรือเฉพาะทางมากกว่านี้ก็จะมีกลไกในการส่งตัวผู้ป่วยต่อไปยังสถานพยาบาลอื่นที่เขามีศักยภาพสูงกว่ามีความพร้อมมากกว่าทั้งในแง่ของบุคลากรผู้เชี่ยวชาญแล้วก็โปรแกรมการบำบัดที่อาจจะเข้มข้นหรือเฉพาะทางมากขึ้นอย่างเช่นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชหรือสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีหรือที่เราเรียกกันว่าสถาบันธัญญารักษ์รวมทั้งโรงพยาบาลธัญญารักษ์ในส่วนภูมิภาคต่างๆด้วยครับอ๋อแสดงว่าถึงแม้จะเริ่มต้นจากสถานพยาบาลใกล้บ้านตามสิทธิ์ก่อนแต่ถ้าประเมินแล้วว่าต้องการการดูแลที่เฉพาะทางมากกว่าก็ยังมีทางไปต่อมีการส่งต่อไปที่อื่นได้ใช่ครับระบบนี้เขาพยายามออกแบบมาเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงการรักษาที่เหมาะสมกับสภาพปัญหาของตัวเองให้ได้มากที่สุดมันก็สะท้อนให้เห็นโครงสร้างของเครือข่ายการดูแลสุขภาพที่พยายามจะเชื่อมโยงทรัพยากรต่างๆเข้าด้วยกันแม้ว่าในทางปฏิบัติจริงๆอาจจะมีปัญหาเรื่องคิวความล่าช้าหรือความไม่สะดวกอยู่บ้านอันนี้ก็ต้องยอมรับแต่ในหลักการแล้วคือพยายามจะไม่ทิ้งผู้ป่วยไว้แล้วก็หาทางเลือกหรือทางออกที่ดีที่สุดให้ครับเป็นกลไกที่สำคัญมากๆเลยนะคะทำให้เห็นภาพว่าระบบพยายามสร้างตะข่ายรองรับไว้ถึงแม้จะเริ่มจากจุดที่สะดวกที่สุดคือใกล้บ้านก่อนก็ตามเอาล่ะค่ะเพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆอีกครั้งเราลองมาสรุปประเด็นสำคัญของแต่ละขั้นตอนสั้นๆกันอีกทีดีไหมคะได้เลยครับเริ่มจากขั้นตอนแรกการเตรียมความพร้อม
อันนี้หัวใจสำคัญคือการสร้างความเข้าใจร่วมกันก่อนเลย ระหว่างผู้ป่วยกับครอบครัว ยอมรับสถานการณ์ แล้วก็เตรียมใจสำหรับกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ซึ่งอาจจะ4 เดือน หรือเป็นปี หรืออาจจะนานกว่านั้นก็แล้วแต่กรณีไป ค่ะขั้นตอนที่ 2 เตรียมเอกสารก็คือ บัตรประชาชนหรือเอกสารราชการอื่นๆ ที่มีรูปถ่ายชัดเจนนะคะ ใช้ยืนยันตัวตน แล้วก็อำนวยความสะดวกในการรับบริการใช้สิทธิต่างครับ ขั้นตอนที่ 3 ติดต่อสถานบำบัดไกลบ้าน อันนี้ก็เพื่อความสะดวกในการเดินทาง และที่สำคัญคือช่วยให้ครอบครัวเข้าไปสนับสนุน ให้กำลังใจ และก็มีส่วนร่วมในกระบวนการบำบัดได้เต็มที่ ๆ และขั้นตอนสุดท้าย การใช้สิทธิการรักษาและการส่งต่อ ก็คือตรวจสอบสิทธิที่เรามีบัตรทองประกันสังคมใช้ที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ทำความเข้าใจว่ามีระบบส่งต่อไปยังที่ที่เชี่ยวชาญกว่าได้ถ้าจำเป็น ใช่ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนกรอบโครงสร้างของการก้าวเข้าสู่กระบวนการบำบัดที่เป็นทางการในระบบสาธารณสุขของบ้านเราครับ พอเรามองภาพรวมของขั้นตอนทั้งหมดแบบนี้แล้ว มีอะไรที่อยากจะเสริมหรือเป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกไหมคะ มีประเด็นหนึ่งครับที่ผมคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อได้เหมือนกันคือ ถึงแม้ว่าเราจะมีขั้นตอนที่ดูเหมือนจะชัดเจน ในการนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการบำบัดในสถานพยาบาลอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับแต่ว่าความท้าทายที่แท้จริง หรืออาจจะซับซ้อนกว่านั้นมากเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่ผู้ป่วยบำบัดครบตามโปรแกรมแล้วก้าวออกมาจากสถานพยาบาลไปแล้วมากกว่า หมายถึงช่วงที่ต้องกลับไปใช้ชีวิตในสังคมปกติล่ะคะ ใช่เลยครับ การประคับประคอง การติดตามผล การให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็การช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการฟื้นตัวในระยะยาว เพื่อป้องกันการกลับไปใช้ยาซ้ำหรือที่เรียกว่า relapse ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอ การจะช่วยให้พวกเขาสามารถกลับไปอยู่ในสังคมได้จริงๆ มีงานทำ มีที่ยืนในสังคม มีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว กับคนรอบข้างอย่างยั่งยืนเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่ใหญ่มาก แล้วก็ต้องการความร่วมมือจากหลายๆ ฝ่ายจริงๆ ครับ ไม่ใช่แค่ภาระของผู้ป่วย หรือครอบครัว หรือบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงชุมชน สังคมรอบข้าง นายจ้าง สถานศึกษา หรือแม้แต่นโยบายของภาครัฐเอง ที่ต้องสนับสนุนการกลับคืนสู่สังคมอย่างเป็นรูปธรรมด้วย อันนี้เป็นมิติที่ผมคิดว่ามันลึกซึ้ง แล้วก็สำคัญไม่แพ้ขั้นตอนการเข้ารับการบำบัดที่เราเพิ่งคุยกันไปเลยครับ เป็นประเด็นที่สำคัญแล้วก็ชวนให้คิดตามจริงๆค่ะ การบำบัดในสถานพยาบาลอาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยังต้องไปต่ออีกยาวไกล ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็มุมมองที่ลึกซึ้งมากๆในวันนี้ค่ะ ดินดีครับ